สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลยนะคะหวังว่าทุกๆคนไม่ว่าอยู่ที่ใดๆก็ขอให้มีความสุขมีความสมหวังไม่ว่าจะทำภารกิจที่ดีงามใดๆนะคะขอให้สมปรารถนาทุกๆคนค่ะส่งกำลังใจให้นะคะและวันนี้เป็นวันที่มีพันไม้สวยๆใหม่ๆมาฝากอีกแล้วค่ะที่เห็นอยู่นี้คุ้นตากันไหมคะแต่ที่แน่ๆเขาให้สีสันไม่คุ้นตาเอาซะเลยค่ะค่อนข้างจะเป็นสีที่แปลกใหม่และน่าติดตามน่าค้นหามากๆเลยนะคะค่ะทุกคนคะพันไม้ที่เห็นอยู่นี้เขามีชื่อว่าลิ้นมังกรใบทองแดงนะคะหรือลิ้นมังกรสีสัมฤทธิ์ค่ะซึ่งเขาจะอยู่ในตระกูลของลิ้นมังกรค่ะเขาจะเป็นพันไม้ที่อวบน้ำจะมีลำต้นเป็นพุ่มนะคะมีความสูงประมาณ 50-60 เซนติเมตรจะมีลักษณะใบแบนออกเวียนสลับกันค่ะเห็นแล้วลิ้นมังกรเขาก็ให้สีสันของใบแปลกตาไม่เหมือนใครเลยใช่ไหมคะสำหรับพันนี้สีเขาสะดุดตามากๆเลยค่ะสวยเก๋ไก๋มีเสน่ห์น่าค้นหาน่าติดตามจริงๆนะคะเห็นไหมคะว่าปลายใบเขาจะแหลมและขอบใบเขาจะเป็นคลื่นเล็กน้อยค่ะสร้างความเก๋ไก๋มีความพลิ้วอยู่ในตัวเหมือนกันนะคะแผ่นใบเขาจะแข็งแรงทนทานและมีความหนานะคะนี่ค่ะดูสิคะว่าเขาให้สีที่เซอร์ไพรส์สะดุดตามากมายขนาดไหนพันใบทองแดงเขาจะให้สีน้ำตาลแดงสลับกับสีน้ำตาลเทานะคะรวมกันแล้วก็จะเป็นสีสัมฤทธิ์หรือสีทองแดงนั่นเองค่ะรู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมคะที่ได้รู้จักกันในวันนี้เห็นไหมคะอะไรดีๆก็อยากเอามาฝากค่ะดูความน่ารักของเขาความเก๋อยู่ที่ใบนี่ล่ะค่ะเขาให้สีไม่เหมือนใครมีลูกเล่นให้เราค้นหาให้เราติดตามมากๆเลยนะคะว่าเขามีลวดลายมีสีสันที่เป็นจุดเด่นของเขาไม่ผิดหวังเลยค่ะที่อยากเอามาให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้นะคะสวยเนาะส่วนดอกเขาจะออกเป็นช่อกระจุกแน่นออกที่ปลายช่อนะคะดอกเขาจะชูตั้งขึ้นสูงประมาณ50เซนติเมตรค่ะเขาเป็นพันไม้ที่ชอบดินร่วนหรือดินปนทรายระบายน้ำได้ดีนะคะชอบน้ำน้อยถึงปานกลางค่ะชอบแสงแดดลำไรถึงครึ่งวันการขยายพันธุ์ก็ด้วยวิธีการแยกกอหรือการปักชำใบนะคะค่อนข้างจะขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลยนี่จัดวางเขาไว้ในกระถางที่สวยงามและใบใหญ่กว้างให้เขาได้อยู่แบบสบายๆเลยนะคะ
เพื่อที่จะให้เขาได้โตขึ้นแบบแข็งแรงนะคะเขาเหมาะที่จะปลูกเป็นไม้กระถางหรือลงแปลงปลูกประดับสวนก็ได้นะคะงดงามยิ่งนักค่ะเชื่อว่าจะทำให้ผู้พบเห็นสะดุดตามากๆกับสีสันของใบเขาเลยนะคะสีทองแดงหรือสีสำริดค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆค่ะณเวลานี้อยากให้ทุกคนหยุดสายตาไว้ที่สีใบเขาเลยนะคะแล้วก็เพ่งดูสินะคะว่าสีของเขาออกสีน้ำตาลแดงอมน้ำตาลเทาไหมเห็นแล้วเขาให้ความคลาสสิกมากๆเลยค่ะเอามาฝากอย่าให้ทุกคนหลงรักและพยายามบอกให้ทุกคนหลงเชื่อเลยนะคะจะเชื่อกันไหมคะเนี่ยอุตส่าห์พูดออกมาจากความรู้สึกจริงๆเลยนะคะว่าสีของเขาเก๋มากถึงได้นั่งอิ่มเอมใจไม่รู้อยากจะบอกกล่าวยังไงแล้วนะคะว่าสีเขาคลาสสิกสีเขาค่อนข้างจะหายากค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เห็นแล้วต้องหันกลับมามองเลยนะคะว่าเอ๊ะนี่สีจริงหรือสีเทียมเนี่ยปรากฏว่านี่ของแท้นะคะสีธรรมชาติธรรมชาติให้เข้ามาจริงๆค่ะและดูสิคะว่าลูกเล่นที่ใบเขาค่อนข้างที่จะสวยเก๋ไม่เหมือนใครชูเด่นเป็นสง่ามีลักษณะใบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยนะคะมีความแข็งแรงทนทานถ้าใครได้เป็นเจ้าของแล้วการันตีเลยนะคะว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะเนื่องจากว่าเขาเป็นพันไม้ที่ชอบแดดและสามารถที่จะดูตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องประคบประหงมมากนะคะเขาเป็นพันไม้ที่แข็งแรงทนทานไม่ควรพลาดนะคะทุกคนเห็นไหมคะอะไรดีๆก็อยากบอกต่อกันค่ะสวยมากมายเพอร์เฟกต์มากเลยค่ะดูสิคะจะมองเข้ามุมไหนก็สวยประทับใจทุกมุมเลยค่ะขอให้ลวดลายที่คลาสสิกให้ความเป็นธรรมชาติได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะสวยงามค่ะอยากให้ทุกคนมีไว้นะคะก็ลองตามหากันดูนะคะว่าจะสวยจริงอย่างที่บอกกล่าวกันไหมนะคะเป็นไงคะดูแล้วก็หลงไหลเข้าขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเขาสวยจริงค่ะสวยแบบทรงพลังสวยแบบเท่น่าติดตามเพราะว่าเขาเป็นพันไม้ที่อยู่คู่เราได้ทนทานมากๆเลยนะคะรับรองคุ้มค่ามากเลยค่ะโอเคค่ะขอฝากคลิปดีๆนี้ไว้ด้วยนะคะรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย